ครับสวัสดีครับสวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็จะพามาดูรถตัดอ้อยนะครับโดยมีรถไถลากน่าจะเป็นตัวพ่วงนะครับ10 ล้อนะครับไปดูกันเลยนะครับ